ตั้งแต่ยุคโบราณกาลมนุษย์ห้ำหั่นกันด้วยกองทัพและอาวุธที่สร้างความสูญเสียมานับครั้งไม่ถ้วนแต่ไม่มีอาวุธชิ้นใดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติที่จะมีอานุภาพทำลายล้างสูงเทียบเท่ากับอาวุธนิวเคลียร์ในยุคปัจจุบันหัวใจสำคัญของขุมพลังที่สั่นคลอนมวลมนุษยชาตินี้คือธาตุยูเรเนียมสสารที่ถือกำเนิดจากระเบิดอันรุนแรงในห้วงจักรวาลก่อนจะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของโลกโดยไม่มีใครรู้เลยว่าภายในอะตอมเล็กๆของมันนั้นซ่อนพลังอันไร้ขีดจำกัดซึ่งกลายมาเป็นหนึ่งหัวใจหลักที่ขับเคลื่อนอาวุธที่อันตรายที่สุดเท่าที่มนุษย์จะเคยสร้างขึ้นมาและพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาลคลิปนี้อับดุล ไททูบจะพาทุกคนไปติดตามเรื่องราวของธาตุยูเรเนียมพลังงานสำคัญในอุตสาหกรรมนิวเคลียร์ว่ามันคืออะไรและเหตุใดจึงกลายมาเป็นหนึ่งในผู้กำหนดชะตากรรมของโลกทั้งใบได้จนถึงปัจจุบันธาตุยูเรเนียมไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นบนโลกแต่มีจุดเริ่มต้นจากเหตุการณ์รุนแรงระดับจักรวาลก่อนที่ระบบสุริยะและโลกจะถือกำเนิดขึ้นนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าธาตุหนักอย่างยูเรเนียมทองคำและแพลตินัมเกิดจากกระบวนการที่เรียกว่า R process หรือการจับนิวตรอนอย่างรวดเร็วในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยนิวตรอนมหาศาลเช่นการชนกันของดาวนิวตรอนหรือซูเปอร์โนวาบางชนิดต่อมาธาตุหนักเหล่านี้กระจายไปเป็นส่วนหนึ่งของเมฆก๊าซและฝุ่นที่ก่อตัวเป็นระบบสุริยะโลกและแร่ใต้ดินที่มนุษย์ขุดพบในปัจจุบันต่อมาเมื่อสิ่งมีชีวิตสังเคราะห์แสงทำให้ออกซิเจนบนโลกเพิ่มสูงขึ้นยูเรเนียมบางส่วนในเปลือกโลกจึงเปลี่ยนสถานะทางเคมีจากรูปที่ไม่ค่อยละลายน้ำไปเป็นรูปที่ละลายน้ำและเคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้นมันถูกพัดพาไปตามน้ำใต้ดินหรือแหล่งน้ำผิวดินก่อนจะตกตะกอนอีกครั้งในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมจนสะสมเป็นแหล่งแร่ยูเรเนียมบางชนิดในหลายพื้นที่ของโลกแต่สิ่งที่ทำให้ยูเรเนียมกลายเป็นธาตุที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ไม่ได้อยู่ที่ความเก่าแก่ของมันเท่านั้นแต่อยู่ที่ไอโซโทปชนิดหนึ่งที่เรียกว่ายูเรเนียม235ซึ่งพบในธรรมชาติเพียงประมาณ 0.72% แต่ว่ามันกลับมีคุณสมบัติพิเศษคือสามารถเกิดปฏิกิริยาฟิสชันได้ง่ายเมื่อจับนิวตรอนโดยเมื่อนิวเคลียสของยูเรเนียม235แตกออกมันจะปลดปล่อยพลังงานมหาศาลพร้อมกับนิวตรอนใหม่ที่พุ่งไปยังนิวเคลียสยูเรเนียม235อื่นๆแตกตัวต่อเนื่องหากควบคุมไว้ได้ปฏิกิริยานี้คือแหล่งพลังงานในเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์แต่หากเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในสภาวะที่ออกแบบให้เป็นอาวุธมันก็คือหลักการพื้นฐานของระเบิดปรมาณูหลักการนี้ถูกนำไปใช้ในอาวุธนิวเคลียร์ยุคแรกๆของโลกซึ่งหนึ่งในนั้นคือ Little Boy ระเบิดนิวเคลียร์แบบกันไทป์ที่ถูกนำไปทิ้งที่เมืองฮิโรชิมาในปี 1945 ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมหาศาลทั้งจากแรงระเบิดและผลกระทบจากรังสีในเวลาต่อมาหลังสงครามโลกครั้งที่ 2อาวุธนิวเคลียร์ก็ถูกพัฒนาอย่างรวดเร็วการแข่งขันสะสมอาวุธระหว่างสหรัฐและสหภาพโซเวียตทำให้โลกก้าวเข้าสู่ยุคอาวุธนิวเคลียร์อย่างเต็มตัวโดยเฉพาะเมื่อระเบิดไฮโดรเจนถือกำเนิดขึ้นอานุภาคทำลายล้างก็ถูกยกระดับจากหลักพันตันไปสู่ระดับล้านตันตัวอย่างสำคัญคือไอวี่ไมท์การทดลองระเบิดไฮโดรเจนเต็มรูปแบบครั้งแรกของโลกภายใต้ปฏิบัติการ Operation Ivy ของสหรัฐเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 1952 แรงระเบิดราว 10.4 เมกะตันรุนแรงถึงขั้นทำลายเกาะเอลูเกลับในหมู่เกาะมาแชลให้หายไปและทิ้งไว้เพียงหลุมยักษ์ใต้น้ำแทนที่เกาะเดิมท่ามกลางผลกระทบของอาวุธนิวเคลียร์ประธานาธิบดีเดวิด ดีไอเซนฮาวร์ได้เสนอแนวคิด Atoms for Peace หรือปรมาณูเพื่อสันติในปี 1953 เป้าหมายคือเปลี่ยนพลังงานนิวเคลียร์จากสัญลักษณ์ของความหายนะให้กลายเป็นประโยชน์ต่อพลเมืองโลกโดยแนวคิดนี้มุ่งผลักดันการใช้พลังงานนิวเคลียร์ในทางสันติไม่ว่าจะเป็นการผลิตไฟฟ้าการแพทย์การเกษตรและการวิจัยทางวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะความหวังว่าสามารถมอบพลังงานมหาศาลให้แก่พื้นที่ที่ขาดแคลนไฟฟ้าทั่วโลกโครงการ Atoms for Peace ยังนำไปสู่แนวคิดการจัดตั้งหน่วยงานระหว่างประเทศซึ่งต่อมาคือทบวงการปรมาณูระหว่างประเทศหรือ IAEA เพื่อเป็นตัวกลางกำกับดูแลและสนับสนุนการใช้วัสดุนิวเคลียร์ในทางสันติเพื่อเปลี่ยนทัศนะการใช้นิวเคลียร์เพื่อสงครามมาเป็นการใช้พลังงานนิวเคลียร์ในทางสันติเช่นด้านการแพทย์เกษตรกรรมและพลังงานไฟฟ้าภายในไม่กี่ทศวรรษโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หลายร้อยแห่งถือกำเนิดขึ้นทั่วโลกและกลายเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าสำคัญของมนุษยชาติแต่พลังนี้ก็มาพร้อมกับเงามืดโดยตัวอย่างสำคัญเช่นภัยพิบัติครั้งประวัติศาสตร์เชอร์โนบิลในปี 1986
ที่เครื่องปฏิกรณ์หมายเลข 4 ของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลที่ใช้เชื้อเพลิงยูเรเนียม 235 เป็นแหล่งความร้อนที่ขับเคลื่อนเตาปฏิกรณ์เกิดอุบัติเหตุระหว่างการทดสอบความปลอดภัยประกอบกับข้อบกพร่องในการออกแบบเครื่องปฏิกรณ์ทำให้กำลังของเตาปฏิกรณ์พุ่งสูงจนควบคุมไม่ได้นำไปสู่การระเบิดไฟไหม้และการปล่อยสารกัมมันตรังสีปริมาณมหาศาลกลายเป็นหนึ่งในอุบัติเหตุโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์หลังจากโครงการ Atoms for Peace ถูกเสนอขึ้นในปี 1953 เพื่อเปลี่ยนพลังงานนิวเคลียร์มาใช้ในทางสันติเพียงไม่ถึงทศวรรษต่อมาโลกเคยเกือบตกอยู่ในสงครามนิวเคลียร์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ในวิกฤตการณ์ขีปนาวุธคิวบาในปี 1962 เมื่อเครื่องบินสอดแนม Lockheed U-2 ของสหรัฐอเมริกาถ่ายภาพยืนยันว่าสหภาพโซเวียตภายใต้การนำของนิกิตา ครุชชอฟกำลังลักลอบติดตั้งฐานยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์บนเกาะคิวบาอย่างลับๆซึ่งอยู่ห่างจากรัฐฟลอริดาของสหรัฐเพียงราว 144 กิโลเมตรเท่านั้นหลักฐานนี้นำไปสู่การที่ประธานาธิบดีจอห์น เคนเนดีจัดประชุมกับสมาชิกความมั่นคงต่อเนื่องหลายวันเพื่อหาทางออกสุดท้ายเขาเลือกใช้มาตรการการกักกันหรือควอรันทีนโดยให้เรือรบสหรัฐปิดวงรอบคิวบาเพื่อสกัดไม่ให้อาวุธเพิ่มเติมเข้าสู่เกาะเมื่อเคนเนดีแถลงผ่านโทรทัศน์ต่อชาวอเมริกันโลกทั้งใบก็เข้าสู่ภาวะตึงเครียดถึงขีดสุดเพราะผู้คนต่างหวาดระแวงการตอบโต้กลับของครุชชอฟไม่มีใครแน่ใจว่าหากเรือรบทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากันกลางทะเลเหตุการณ์จะลุกลามเป็นสงครามนิวเคลียร์หรือไม่สุดท้ายวิกฤตครั้งนี้ยุติลงด้วยข้อตกลงที่ซับซ้อนคือข้อตกลงแบบเปิดเผยที่โซเวียตยอมถอนขีปนาวุธออกจากคิวบาแลกกับคำมั่นของสหรัฐว่าจะไม่บุกคิวบาและข้อตกลงลับที่สหรัฐจะถอนขีปนาวุธจูปิเตอร์ออกจากตุรกีในเวลาต่อมาข้อตกลงนี้ถูกปิดเป็นความลับทางการเมืองอยู่นานกว่า 25 ปีก่อนจะได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการในภายหลังแม้สงครามจะไม่เกิดขึ้นแต่วิกฤตการณ์คิวบาก็ทิ้งบทเรียนอันใหญ่หลวงไว้ให้มนุษยชาติเพราะไม่นานหลังจากนั้นสหรัฐสหภาพโซเวียตและสหราชอาณาจักรจึงลงนามใน Partial Test Ban Treaty ในปี 1963 ซึ่งห้ามการทดลองนิวเคลียร์ในชั้นบรรยากาศใต้น้ำและในอวกาศยกเว้นใต้ดินก่อนที่ความพยายามควบคุมอาวุธนิวเคลียร์จะเดินหน้าต่อไปสู่สนธิสัญญาไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์หรือ NPTซึ่งมีผลบังคับใช้ในปี 1970 ส่วนที่สัญญานี้ตั้งอยู่บน3เสาหลักได้แก่การไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์การลดอาวุธนิวเคลียร์และการใช้พลังงานนิวเคลียร์ในทางสันติปัจจุบันสนธิสัญญานี้ยังคงมีผลบังคับใช้และถือเป็นหัวใจของระบบควบคุมนิวเคลียร์โลกแม้มันจะถูกท้าทายมากขึ้นจากความตึงเครียดระหว่างประเทศมหาอำนาจนับตั้งแต่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่านิวเคลียสของยูเรเนียมสามารถแตกตัวและปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาได้ยูเรเนียมก็ยังไม่เคยหลุดออกจากเวทีความมั่นคงโลกอีกเลยโดยเฉพาะยูเรเนียมเสริมสมรรถนะสูงหรือ HEU ยูเรเนียมที่ถูกเสริมสมรรถนะจนมีสัดส่วนยูเรเนียม 235 สูงผิดปกติเพราะยิ่งระดับความเข้มข้นสูงขึ้นเท่าไหร่มันก็ยิ่งเข้าใกล้เส้นแบ่งที่อาจนำไปสู่อาวุธนิวเคลียร์มากขึ้นเท่านั้นการปรับแต่งต่อยอดให้ถึงระดับ 90% ซึ่งเป็นระดับที่ใช้สร้างระเบิดนิวเคลียร์จะใช้เวลาสั้นมากเพราะมันถูกเสริมสมรรถนะมาในระดับสูงมากอยู่แล้วกรณีอิหร่านคือภาพสะท้อนสำคัญของความกังวลนี้เพราะอิหร่านเป็นรัฐภาคีในสนธิสัญญาไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ในฐานะประเทศที่ตกลงว่าจะไม่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์และยืนยันมาตลอดว่าโครงการนิวเคลียร์ของตนมีไว้เพื่อวัตถุประสงค์ทางพลเรือนเท่านั้นแต่ทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือ IAEA ระบุว่าอิหร่านเป็นเพียงประเทศเดียวในสนธิสัญญาที่ผลิตและสะสมยูเรเนียมเสริมสมรรถนะสูงถึง 60% ยูเรเนียม 235 ซึ่งทำให้โลกจับตาอย่างใกล้ชิดเพราะระดับดังกล่าวสูงกว่ายูเรเนียมเชื้อเพลิงทั่วไปอย่างมากและอยู่ใกล้ระดับที่อาจนำไปสู่การผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้หากถูกเสริมสมรรถนะต่อไปตามข้อมูลของ IAEA เชื่อว่าอิหร่านมีคลังยูเรเนียมเสริมสมรรถนะ 60% อยู่ประมาณ 444 กิโลกรัมและเชื่อว่าส่วนหนึ่งอาจยังถูกเก็บอยู่ในอุโมงค์ลึกที่เมืองอิสฟาฮานเพื่อความปลอดภัยจากการโจมตีในปี 2025 สหรัฐอเมริกาและอิสราเอลได้โจมตีโรงนิวเคลียร์หลักของอิหร่านเช่นฟอร์โด นาทานส์และอิสฟาฮานอย่างไรก็ตามมีรายงานและการวิเคราะห์จากภาพถ่ายดาวเทียมบางส่วนชี้ว่าอิหร่านอาจมีการเคลื่อนย้ายหรือเตรียมป้องกันวัสดุนิวเคลียร์ก่อนการโจมตี
ขณะที่ IAEA ระบุว่าหน่วยงานไม่สามารถยืนยันปริมาณและตำแหน่งที่แน่นอนของคลังยูเรเนียมเสริมสมรรถนะของอิหร่านได้เนื่องจากยังไม่สามารถกลับเข้าไปตรวจสอบได้ครบถ้วนทำให้สถานะคลังนิวเคลียร์ของอิหร่านยังคงเป็นปริศนาสำคัญซึ่งนำไปสู่ความตึงเครียดและวิกฤตความมั่นคงในระดับนานาชาติจากหน้าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาการค้นพบขุมพลังของยูเรเนียมทำให้ธาตุชนิดนี้กลายเป็นทั้งสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์พลังงานเศรษฐกิจและความขัดแย้งระหว่างประเทศขณะเดียวกันเมื่อประเทศมหาอำนาจได้ครอบครองหนึ่งในอาวุธที่มีอานุภาคการทำลายล้างสูงที่สุดในโลกนี้สันติภาพโลกก็เริ่มสั่นคลอนเจโรเบิร์ตออปเพนไฮเมอร์ผู้อำนวยการฝ่ายวิทยาศาสตร์ของลอสอาลามอสในโครงการแมนฮัตตันเคยกล่าวในสุนทรพจน์อำลาที่ลอสอาลามอสเมื่อปี 1945 ว่าอาวุธปรมาณูเป็นภัยคุกคามต่อมนุษยชาติและเป็นสิ่งที่ผู้คนทั่วโลกต้องหวาดกลัวและการจะแก้ไขปัญหานี้ได้จำเป็นต้องอาศัยความรับผิดชอบร่วมกันในระดับนานาชาติไม่ใช่ปล่อยให้เป็นการตัดสินใจฝ่ายเดียวของประเทศใดประเทศหนึ่งเท่านั้นCBD Morning Gummies มีส่วนผสมของสารสกัดโกจิเบอร์รี่วิตามิน B รวมและชาเขียวที่ช่วยให้สมองนั้นตื่นตัวและร่างกายรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอย่างเป็นธรรมชาติครับผลิตภัณฑ์นี้เป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการความสดชื่นในตอนเช้าโดยไม่ต้องพึ่งพาคาเฟอีนเข้มข้นเหมาะสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่อย่างสมดุลครับโดยผู้ใช้พบว่าการรับประทานในตอนเช้าก่อนเริ่มงานจะช่วยให้มีสมาธิในการทำงานได้ดีขึ้นและไม่รู้สึกว้าวุ่นและเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ